จริงอย่างตอนนั้นหลังออกกองเสร็จส่วนใหญ่เขาจะเหนื่อยกันมากๆแบบ4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยกลับไปนอนแต่โฟร์ไม่ใช่โฟร์ไปต่อยมวยต่อเอา energy มาจากไหนงานก็สนุกนะแต่ว่าผมอยากทำในสิ่งที่ผมอยากทำอะไรอย่างเงี้ยคำว่าชีวิตที่เป็นของเราเองจริงๆเนาะในช่วงเวลาแบบนั้นมันต้องมีบ้างเจมินายเป็นคนที่ถ้าจะคิดอะไรถ้าจะรู้สึกอะไรเขาจะแสดงออกมาเขาเป็นคนไม่ค่อยเก็บความรู้สึกตัวเองไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมองเป็นเรื่องที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะแตกต่างกับผมมากมุมนี้แตกต่างสิ้นเชิงใช่เพราะว่าผมเป็นคนคิดอะไรรู้สึกอะไรก็จะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนแสดงออกครับซึ่งเป็นข้อดีมากๆที่ผมต้องเรียนรู้ว่าทำยังไงให้แบบว่ากล้าแสดงออกได้เท่าเจมินายอย่างทุกคนอาจจะมองเขาเป็นแบบเด็กใสๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาเป็นคนที่นิ่งๆนะเขาเป็นคนที่ถ้าอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ก็นิ่งคือเขาจะมีมุมที่นิ่งของเขาโฟร์เป็นคนที่คิดมากคิดเล็กคิดน้อยแบบผมว่าด้วยความที่เขาอยากให้ทุกอย่างออกมาได้ดีด้วยแหละกลัวว่าจะทำไม่ได้ดีกลัวว่าคนดูจะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะเป็นคนที่คิดเยอะกับทุกการกระทำของเขาซึ่งปล่อยวางบ้างก็ดีใช่เพราะว่าบางเรื่องเราไปควบคุมอะไรคนอื่นไม่ได้เราควบคุมได้แค่ตัวเราเองที่เราจะทำให้ได้ดีที่สุดตอนนั้นมันเป็นงานที่ต้องแบบว่าคุยพิมพ์ตอบโต้กับแฟนคลับพี่แล้วผมพิมพ์ไปปุ๊บแล้วผมรู้สึกผมมือสั่นพี่แล้วผมก็บอกว่าน้ำตาคลอแล้วผมก็ไม่กล้าพิมพ์ออกไปว่าผมกลัวว่าผมจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่คิดมากเลยเรื่องพวกนี้แต่ว่าพอมาเจอปุ๊บโหรู้สึกว่าตัวเองยังไงก็คิดมากอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนจะไม่คิดมากนะแต่คิดมากเลยอะไรเงี้ยสวัสดีครับผมโจปารันเจมส์ผิดตรงครับนี่คือ Share to Share เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวในชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญ2คนที่เขาไม่ค่อยสนใจผมเท่าไหร่แล้วก็พยายามมองกล้องอีกกล้องหนึ่งตลอดเวลา เขา2คนรู้จักกันในปี 2019 ครับผมไม่เข้าแล้วครับสวัสดีครับเจมินายโฟร์ครับสวัสดีครับผมมองหน้าพี่ได้ครับสวัสดีครับคุณทำให้การเข้ารายการของเราเนี่ยไม่มีสมาธิเลยผมเลยว่าต้องมองกล้องกลางไงก็นู่นเพราะว่าปกติผมถ่ายรายการแล้วมองกล้องตรงกลางคุณเลิกลากมากเลยเลิกลากอยู่แล้ววันนี้คือแชร์สู่แชร์เราจะคุยกันหลายเรื่องเราคุยกันก่อนเข้ารายการว่าจริงอยากได้เรื่องที่คุณไม่ค่อยมีโอกาสเล่าที่ไหนแฟนๆจะได้รู้ว่าเจมินายและโฟร์เนี่ยนอกจากชื่อที่เขามีความหมายเหมือนกันแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมชื่อที่มีความหมายเหมือนกันแบบชื่อคุณ2คนเป็นว่านักปราชญ์ปะนรวิทย์กับณัฐวัฒน์ใช่ของคนนักปราชญ์เลยนักปราชญ์ผู้ปราชญ์เปลืองอะไรไม่รู้ไม่ของผมรู้ว่าผมชื่อว่าอะไรณัฐวัฒน์แปลว่านักปราชญ์ผู้เจริญผู้เจริญใช่นามสกุลผมก็มีทิติเจริญครับผมนี่ก็มีคำว่าเจริญเห็นไหมใช่เราคุยเรื่องอะไรกันครับเนี่ยผมแค่จะบอกว่าชื่อคุณความหมายเหมือนกันแล้วคุณก็พาผมไปไหนอ่ะใช่สวัสดีครับพวกผมพูดเป็นเรื่องครับคุณเข้าใจผมไหมฮะเข้าใจครับเข้าใจว่าไม่เข้าใจครับโทษทีครับเราเริ่มมาถูกทางแล้วผมว่าเราเริ่มมาถูกทางของเส้นเรื่องในวันนี้ละเอาเป็นว่าเราจะคุยกันหลายเรื่องนะคุณนักปราชญ์ทั้งสองได้เลยครับพี่ชื่ออะไรครับเฮ้ยผมบอกคุณก่อนเข้ารายการแล้วคุณก็ไม่สนใจผมเนี่ยชื่อจริงของพี่ไงอ๋อชื่อจริงเหรอผมชื่อปารันครับปารันแปลว่าปารันแปลว่าคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เปลี่ยนชื่อปารันเปลี่ยนชื่อเหรอชอบติดใจคุณจะทำให้แฟนคลับคุณสงสัยว่าทำไมต้องใช้ชื่อนี้ตกลงเราคุยเรื่องอะไรครับเนี่ยนั่นน่ะสิครับวันนี้เรามีคอนเทนต์อะไรมาคุยเอาล่ะเราจะชวนคุยคุณ2คนเนี่ยรู้จักครั้งแรกในปี 2019 ในรายการประกวดอะไรชื่ออะไรนะครับ Thailand School Star Thailand School Star Presented by Samsung เฮ้ยคุณนี่ขายของเก่งขนาดนี้เลยอีกแล้วแต่เราอยากจะชวนย้อนกลับไปก่อนที่คุณจะรู้จักกันนิดนึงครับพี่อยากรู้ว่าพี่แล้วอะอายุมากกว่า20 กว่าปีเป็นพี่แล้วเอาล่ะก่อนปี 2019 ผมอยากรู้เรื่องราวในชีวิตของคุณน่ะที่เป็นเรื่องราวสำคัญเป็นเรื่องราวในชีวิตซึ่งอาจจะเป็นตอนเด็กมากไม่เด็กมากก็ได้นะแต่เรื่องราวสำคัญในชีวิตของเจมินายกับโฟร์ก่อนปี 2019 ถ้าให้นึกเรื่องนั้นของตัวเองอะเราจะนึกเหตุการณ์อะไรเราจะนึกเรื่องราวอะไรของตัวเองก่อนปี 2019 บ้าง
ผมจะนึกถึงตอนเด็กๆผมจะเป็นเด็กกิจกรรมครับ ครับ แต่ก็เรียนด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนี่ของโรงเรียนเยอะแยะมากมาย ซึ่งผมเป็นนักร้องในวงของโรงเรียนครับ ครับ ใช่แล้วตอนนั้นก็ไปประกวดแล้วก็ไปเล่นตามงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เล่นกีฬาไปแข่งกับทีมนู้นทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกได้ใช้ชีวิตสุดดีครับช่วงมัธยม คำว่าสูตรมันมีวีรกรรมอะไรยังไงบ้าง มีแต่วีรกรรมที่ดีๆครับ อยากฟังเลยครับผม คุณหัวเราะได้ไหม คือในกลุ่มเพื่อนมันมักจะมีเรื่องที่เราชอบเล่าเรื่องอดีตกันบ่อยๆเสมอ ใช่ อย่างช่วงนั้นมันมีเรื่องอะไรที่แบบว่าถ้าเป็นเจมินายเพื่อนชอบแซวหรือชอบเล่าเรื่องเนี้ย ตอนเด็กๆเพื่อนผมจะเรียกผมว่าเป็น Bruno Mars เวอร์ชัน2 โอ้โห ดูเท่ไหมดูเท่ ดูดีมากนะ ดู เนี่ย เท่เพราะไม่ได้ร้องเก่งเท่าเขานะครับ แต่ว่าร้องเพลงเขาบ่อยมาก อ่า ร้องเพลงเขาทุกงานที่ผมขึ้นผมจะร้องเพลงเขาตลอด อืม ใช่แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือตอนผมอยู่โรงเรียนปกติมันจะมีทีมโรงเรียนใช่ไหมครับผมก็จะอยู่แบบ5 ทีมอะแบบ5 กีฬาของโรงเรียน เอามาทุกอย่าง เอาไม่ทุกอย่างเลย ครับผม อะไรที่มันไม่ อันนี้มีอะไรบ้าง มีแบดครับบอลว่ายน้ำเทนนิสแล้วก็วอลเลย์ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมาจากความชอบและต้องการของตัวเองไหม ไม่ครับ ครับ จริงๆแม่อยากให้ทำแม่อยากให้ทำเยอะๆ ทั้งหมดเลยเรารู้แล้วแหละว่าแม่ผลักดันให้คุณประกวด ทั้งหมดนี้ก็คุณแม่เหมือนกัน แม่เหมือนกันแม่หมดเลยใช่ใช่ก็ดีครับ รู้สึกว่าถ้าตอนนั้นไม่ได้ทำก็คงจะไม่มีตอนนี้ใช่ก็รู้สึกขอบคุณ แต่ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าทำไม ทำไมต้องทำเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นบางทีบางคำตอบมันรอเวลาเพื่อให้ตอบนะมันอาจจะตอบตอนนั้นไม่ได้ ตอนนี้มันตอบได้แล้ว ครับ กลับมาที่คุณโฟร์ฮะ ก่อนปี 2019 ครับ นอกจากเตะบอลอาจจะไม่ได้เตะบอลของคุณแค่นะ เหตุการณ์อะไรของเด็กผู้ชายคนนี้ที่แบบ เรามักจะนึกถึงมันเสมอ อ๋อเหตุการณ์โอ้ยที่มันภาพผมรู้สึกมีความสุขมาเลยตอนนั้นแหละมีความสุขแบบว่า ผมไม่ต้องคิดอะไร ผมไม่ต้องกังวลหรือเครียดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยผมแค่ใช้ชีวิตในรั้วมัธยมของผมอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่กับเพื่อนๆน่ะผมเพื่อนเยอะมากเลย เพราะว่าเพื่อนระดับชั้นผมเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ500 คนอะไรอย่าง ครั เงี้ บ ยผมเป็นคนทำกิจกรรมเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนในกลุ่มต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างจะมีเพื่อนในกลุ่มนักฟุตบอลก็ประมาณแบบว่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มเรียนหนังสือก็กลุ่มหนึ่งกลุ่มทำกิจกรรมอีกอย่างก็กลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแต่ละวันเราได้เจอคนเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอโตขึ้นปุ๊บเรารู้สึกอิจฉาผมเข้ามหาลัยใช่ไหมครับเข้าปี 1อะรู้สึกอิจฉาเพื่อนๆที่แบบว่าได้ไปโรงเรียนได้ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยได้ทำอะไรที่อยากทำอะไรเงี้ยผมต้องทำงานอะไรเงี้ย อันนี้หมายถึงเพื่อนๆในมหาวิทยาลัยด้วย ใช่รู้สึกอิจฉานิดนึงอ่ะใช่ว่าอยากทำบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันต่อ เพราะว่าพอเข้าวงการบันเทิงครับ บางทีมันมีอะไรต้องแลกเหมือนกัน มันมีสิ่งที่ต้องแลกเหมือนกัน แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น คุณสองคนเนี่ยตั้งแต่ปี 2019 เข้ามาพร้อมกัน ได้เรียนอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ได้เล่นซีรีส์เรื่องเดียวกัน พี่เชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันและกัน เป็นอย่างดีเลยอะในไทม์ไลน์ชีวิตนะครับเลยอยากจะลองให้สลับกัน เช่นหมายความว่าเรื่องราวในชีวิตไหนของโฟร์เนี่ยที่เจมินายรู้ แล้วเรารู้สึกเราชื่นชอบเหตุการณ์เนี้ยหรือเรื่องราวเนี้ยของเขา มันอาจจะไม่ใช่แค่นิสัยนะ เป็นเหตุการณ์ที่เขาทำเป็นงานที่เขาทำเป็นเรื่องที่เรารู้เขาเคยทำแบบเนี้ยแล้วมันเป็นเรื่องที่เราชอบในตัวตนของโฟร์แบบนี้ เช่นเดียวกัน ช่วงชีวิตไหนของเจมินายเรื่องราวในชีวิตไหนของเจมินายที่โฟร์รู้สึกว่าโฟร์ประทับใจในเรื่องราวแบบเนี้ยจนอยากจะเล่าให้ฟัง ผมชอบในความเป็นโฟร์อย่างหนึ่งครับชอบมาตลอดชอบตั้งแต่แรกๆจนถึงตอนนี้ก็เห็นว่าเขามีตรงนี้มาตลอดคือความตั้งใจของเขาแล้วก็ความแบบพยายามความแบบต้องดีอ่ะซึ่งโฟร์จะมีตรงนั้นเยอะมากๆซึ่งตอนยกตัวอย่างตอนแรกๆโฟร์จะเป็นคนไม่ร้องเพลงครับร้องเพลงไม่เป็นแล้วเป็นคนที่กลัวเรื่องการร้องเพลงมาตลอดซึ่งสังเกตได้อย่างตอนที่ประกวดโฟร์จะต่อยมวยอยู่คนเดียวใช่ซึ่งเขาต้องมาทลายกำแพงนี้ตอนที่เขาเล่นซีรีส์เรื่องแฟนผมครับเขารับบทเป็นการเป็นนักร้องของวงชินชิล่าซึ่งก็หนีไม่ได้ว่าต้องร้องเพลงใช่เขาก็ไปฝึกร้องเพลงเขาโหตั้งใจแบบเขาตั้งใจกับทุกอย่างครับทุกอย่างที่เขาทำซึ่งยกย่องมากๆใช่ มันมีซีนไหนของความตั้งใจที่เล่าให้เป็นภาพที่คนข้างนอกอาจจะไม่เห็นความพยายามของเขาและอยู่ข้างๆเราเห็นนะ เขาจะซ้อมร้องเพลงทุกเวลาที่เขามีโอกาสร้องได้อะว่างตอนไหนร้อง สมมุติว่าอยู่ในห้องแต่งหน้าก็ร้องเพลง
อยู่ในห้องน้ำเลยเขาก็ร้องเพลงอยู่ที่บ้านเขาก็ร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งดีมากๆใช่แล้วก็เราเห็นถึงความตั้งใจนั้น แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นว่า behind ก่อนที่มันจะมาเป็นอันเนี้ยมันเขาตั้งใจกับงานขนาดไหน การที่เป็นสตาร์ของทุกวันนี้มันถูกเร่งให้ทำทุกอย่างเร็วไปหมดเลย ครับ ซึ่งมันก็โคตรไม่ง่ายเลยในการที่ต้องทำทุกอย่างเป็นในระยะเวลาจำกัด ซึ่งเราเห็นความพยายามนั้น ใช่คือเขาพยายามแบบมากๆอ่ะในการที่จะมาอยู่จุดนี้ได้ ซึ่งเป็นตัวอย่างของแบบรุ่นใหม่หลาย ๆ คนที่ รุ่นใหม่ 19 ก็เป็นรุ่นเก่าแล้ววะ ไม่ก็แบบสมมุติว่าใครมีความฝันอยากมาอยู่ตรงเนี้ยครับ ก็เนี่ยดูโพสต์ได้เลย ไม่ต้องดูเขาเก่งกว่าผมเยอะจริงๆอ่ะ คือมันมีคนเก่งเยอะแยะมากมาย ซึ่งบางคนอ่ะขี้เกียจบางคนไม่อยากทำบางคนรู้สึกว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยคือตัวอย่างของคนที่ตั้งใจแล้วก็ต้องทำให้ได้ใช่ ซึ่งนี่แหละเป็นไอดอลของทุกคนนะ เข้าใจว่าโฟนณัฐวัฒน์เนี่ย โอ้โหตายแล้ว คุณจ่ายหนั ไม่ ก ข ไหม นาดนั้นไม่ใช่นะ คุณจ่ายหนักไหมคุณจ่าย โอ้โหประมาณ 30,000เลยครับ 30,000 ก็พูดแค่นี้เหรอโอ้โห ไม่แต่โฟนตั้งใจมากๆสมมุติว่าแบบมีเพลงใหม่ของเขาที่เขาจะออกเนี่ย ครับ เขาจะซ้อมร้องตลอดเวลา ซึ่งคือทั้งวันอ่ะเขาจะร้องอยู่เพลงเดียว ซึ่งติดหูแบบคือใครอยู่กับเขาคือมันจะติด มั หู นเป็น จริง ทริคทำให้เพลงมันไอ้นี่ไงแมสไง มันติดหูมากคือเขาร้องทั้งวันแล้วแบบก็ติดหูทุกคนอ่ะใช่ ในมุมกลับการกับโฟนแล้วเรื่องราวอะไรของเชมินาที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์เป็นเรื่องราวที่แบบโหชอบมาก ผมชอบทัศนคติเขาครับ ครับ ชอบความเขาเรียกว่าอะไรครับความคิดบวกของเขาความมี energy ของเขาอะไรเงี้ยเวลาผมทำงานอะไรเงี้ยสมมติผมไปทำงานกับคนอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีนะครับ แต่ว่าไม่รู้สึกสบายใจเท่าทำงานกับเจมินายครับ มีเหตุการณ์จริงๆไหมที่เราบอกว่าชอบพลังบวกหรือชอบ energy ของเขาอะ ก็ในวันที่ผมรู้สึกเหนื่อยหรือว่ารู้สึกท้ออะไรเงี้ยบอกว่าทำงานอัดสะสมมาอะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอเจมินายอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น energy ที่แบบว่าเฮ้ยโฟนแล้วคอยมาเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเนี่ยไปถ่ายนี่กันถ่ายโฆษณามือถือกันนะครับซัมซุงก็มันเป็นซีนบนเตียงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าผมว่าแบบว่านอนบนเตียงแล้วไม่ง่วงอะไรเงี้ยผมก็ ชื่อกลายเป็นเรื่องจริงซะแล้วตอนนี้คือเหนื่อยจนง่วง ใช่เหนื่อยจนแบบว่าโอ้ง่วงอะไรเงี้ยพอนอนบนเตียงอะไรเงี้ยแล้วมันไอเตียงมันก็นอนกับเตียงข้างกันอะไรเงี้ยแล้วผมก็อยากเล่นเลยผมเอาเท้า ครับผม เอาเท้าไปเขี่ยเจไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็เขี่ยมากลับแล้วก็อยู่ดีๆก็เล่นไปเล่นมาอะไรเงี้ยจนแบบว่าทำให้เรารู้สึกแบบว่ามันไม่ง่วงมันอยากทำงานต่อ เพราะทำงานตรงนั้นมันสนุกอะไรเงี้ยประมาณนี้ ที่อยากจะชวนคุยต่อคือปีนี้ 2024 ครับแฟนๆจะได้เห็นผลงานอะไรของคุณสองคนบ้างเอาผลงานแสดงก่อน อ่ะก็จะมีซีรีส์ครับที่เล่นด้วยกันครับ มีชื่อเรื่องว่า My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบครับ ซึ่งตอนนี้ถ่ายเสร็จไปแล้ว น่าจะพร้อมที่จะให้ทุกคนดูน่าจะภายในกลางปีนี้เนี่ยครับ แล้วก็จะมีพาร์ท 2 ซึ่งตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งรอติดตามกันได้ ถ้าเป็นเรื่องซีรีส์นะครับ ครับผม มีอะไรอีกครับนอกจากซีรีส์ คอนเสิร์ต LOL ครับวันนี้มาฝากคอนเสิร์ต LOL นะครับ ครับผม LOL Fan Fest 2024 นะครับทุกคนก็เป็นธีมโจรสลัดนะแล้วก็เราจะมีเรือครับของพวกเราเองชื่อว่าเรือลูกคุณหนูครับก็ represent เป็นแฟนคลับของพวกเราครับก็คอนเสิร์ตจะจัดที่ Impact Arena ครับคอนเสิร์ตจะจัดวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ครับก็ยังไงก็ฝากคนดูนะครับไปกดบัตรกันด้วยนะครับ Impact อีกแล้วเนอะ ครับ คุณอายุยังไม่ถึง 20 ปีเนี่ยคุณจะไป Impact อีกแล้วอะซึ่งเอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบสำหรับคนในวงการเพลงหรือวงการแสดงมันคือแบบมันโคตรยิ่งใหญ่อะ ยิ่งใหญ่จริง ยิ่งใหญ่มากครับ ยิ่งใหญ่จริงรอบล่าสุดที่ไป Impact จะเป็นคอนเสิร์ตของเราสองคนครับ Gemini Force My Turn Concert ซึ่งตอนนั้นอายุก็ 19 นี่แหละครับ แล้วผมรู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่เราโฮสต์กันเองที่อายุน้อยที่สุดเท่าที่เคยจัดที่ Impact โอ้รู้สึกยิ่งใหญ่มากแล้วคือแบบผมว่า Impact มันเป็นความฝันของศิลปินหลาย ๆ คนที่แบบอยากประสบความสำเร็จแล้วก็แบบรู้สึกมาที่นี่แล้วก็ถือว่าแบบเชี่ยอันนี้แหละ อันนี้คือจุดสูงสุดละอะไรเงี้ย ตอนที่อยู่หลังเวทีอะแล้วโชว์จะเริ่มวันแรกอะ
กำลังจะต้องก้าวออกไปแล้วอะรู้สึกยังไงอะจำได้ไหม มันไม่เราไม่ได้ก้าวจะออกจากเวที เข้าใจ เรากำลังจะบิน มันรู้สึกยังไงอะ ก็คือโอ้โหตอนนั้นอะขาผมอะมันรัดสลิงไปครับแล้วมันก็จะดึงขึ้นนิดหน่อยขามันจะลอยกับพื้นขาผมอะไม่มีแรงเลยครับ ผมกลัวว่าขาผมมันจะตายอะตอนนั้นอะเพราะว่ามันตื่นเต้นมากแล้วก็ไม่รู้จะเราจะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นยังไง เราไม่รู้ว่าแฟนๆจะชอบไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มั่นใจนะว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรากำลังจะทำอะไรเงี้ยแฟนๆน่าจะชอบ เพราะว่าเราก็ซ้อมกันมาเยอะมาก หนักหน่วง ใช่แล้วก็โชว์ทุกอย่างอะไรเงี้ยเราคิดเองเราไม่ได้คิดเองหมดครับเราก็ปรึกษากับทีมพี่ๆว่าเราอยากทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอได้บินออกไปอ่ะเราได้เจอแฟนๆแบบว่าโอ้โห Impact Arena ซึ่งมีประมาณ10,000 กว่าคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าโหมันเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยครับใช่ ตอนนั้นผมน้ำตาซึมขนลุกใช่ตอนที่กำลังจะเริ่มขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยรู้สึกแบบขนลุกตลอดเวลา เพราะว่ามันจะมีเสียงกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะเห็นเขานิดนึงว่ามันมีเยอะขนาดไหนอะซึ่งโอ้โหแม่งน้ำตาซึมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราอยากเห็นมาแบบนานมากๆแล้วอะเราอยู่ในจุดที่เขาอยู่อะตอนนั้นอะเราดูคอนเสิร์ตของคนอื่นจากจุดที่เขายืนอยู่ตรงนั้นอะแต่ตอนเนี้ยเราเป็นอยู่ในจุดที่เราแสดงให้เขาดูแทนแล้ว มันรู้สึกแบบมาอยู่จุดนี้ได้ยังไงมากกว่าใช่แล้วพอบินขึ้นไปก็รู้สึกปล่อยทุกอย่าง แล้วก็เอนจอยกับโชว์ น่าจะเป็น 2 วันในความทรงจำตลอดชีวิตอะ ใช่ ตลอดชีวิต ใช่ครับ วันนี้คุณ2 คนมีเพลงใหม่ ใช่ ทั้งคู่เลยครับ แต่เราไม่อยากให้คุณพูดถึงแค่เพลงใหม่อะเราอยากให้คุณชวนกันร้องเพลงของกันและกันได้ไหม โอ้ คุณร้องเพลงของโฟร์ร้องเพลงของเจมินายให้เราฟังได้ไหม โอ้โห เพราะว่า ตายแล้ว ผมเชื่อว่าเขาเนี่ยเกาะหูคุณทั้งวัน ใช่ไหมที่คุณบอกเมื่อกี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าคุณเกาะหูเขาทั้งวันหรือเปล่าคุณเกาะไหม ไม่ค่อยได้กอกหูเท่าไหร่แต่ผมว่าเขาลองได้เขาลอง ท้ายแล้ว ได้ กลัวทำไม่ถึงนะสิ เฮ้ย แต่ว่าเท่าศิลปิน ว้ายตายแล้ว หลักกันดิ ผมก็ว่าผมจะทำไม่ถึงเท่าแบบน้องแคนดี้อะดิ เราจะให้คนชนะเป่ายิงฉุบได้ร้องก่อนครับ เชิญครับ เปล่ายิงชุบ อ่า เพลงเขาชื่ออะไรนะครับ เพลงเขาชื่อว่าแคนดีดูดครับ ครับผม เดทครับ ครับผม แคนดิดูดแคนดิเดต แคน แคน ดิ ดิ เด เด ต ตครับ เทคะแนน เทคะแนน อืม เพลงของเขาเป็นเพลงที่เต้นได้มีท่าเต้นใน ครับ ติ๊ ผ ก ม ต็อกครับ อืม ใช่เดี๋ยวร้องให้ฟังนะ โอเคไหมกล้องไหนกล้องไหน ช่องนี้ครับ ช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหม ก็จะคอยตามใจ always 24/7 พร้อม take care จะคอยดูแลไม่มีพักเพื่อเธอนี่ พอไหมฮะ ครับพร้อมมาก เอ้ย พร้อมมาก ทำอะไรถึงร้อง ทำถึง พอถึงร้องเฮ้ยคุณเก่งอ่ะ อ่ะคุณรับเพื่อน อุ้ยเขินมากเลยอะมาร้องเพลงต่อหน้าศิลปิน ศิลปินที่คุณชื่นชอบไหมฮะเนี่ย ครับชอบครับชอบ พอใช้ได้นะฮะ พอใช้ได้ครับ โอเคครับ เกลียดบ้างบางที ครับผม หยอกใกล้กันจะไม่คิดไกลใกล้กันที่จะห้ามใจ คนใกล้ตัวของเธอควรไว้พอเข้าใจบ้างไหมเธอ นี่ เขาก็ไม่เบานะครับเนี่ย เขาทำดีกว่าผมอีกครับ จริงเหรอครับ เฮ้ยคุณ คือคุณ2 คนดูแบบเหมาะเจาะไปหมดเลยผมรู้สึกพี่นะ คือมันเป็นไม่ได้ยากแหละที่จะหาคนที่แบบมีอะไรบางอย่างที่มันซิงก์กัน แม้แต่ทุกๆ จังหวะในการพูดคุยอะแล้วว่าคุณ2 คนรู้จักกันมานานด้วยแหละ ใช่ เราต้องซีกันแล้วเพราะว่าเราทำงานด้วยกัน ทำทุกวัน แทบทุกวันเลยครับ มันเป็นจังหวะที่แบบต่อเนื่องคอนติเนียมากเลย ผมรู้สึกว่าแบบผมหาแบบนี้ไม่น่าได้แล้วอ่ะคือแบบคู่ที่ผมแบบจะรู้สึกว่าไปด้วยกันได้ขนาดเนี้ยทั้งเรื่องความสามารถทั้งเรื่องการพูดทั้งเรื่องแบบการอยู่ด้วยกัน รสนิยมต่ รส าง นิยมต่างๆ ซึ่งผมว่าเราอะมีอะไรที่แตกต่างกันมาก ๆ ถ้าเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าแบบแต่ถ้ามาทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกมันซิงก์กันโดยที่แบบมันไม่ต้องพูดคุยไม่ต้องอะไรกันเลย แบบมองตาก็รู้ใจเลย แล้วด้วยความที่เรายังเด็กกันมากๆอ่ะมันยังมีอะไรที่ให้เราพัฒนามากๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่ได้ทำงานกับเขาอ่ะมันพัฒนาไปด้วยกันตลอด ๆ มันเคยคิดไหมว่าเพราะอะไรสาเหตุอะไรถ้ามันจะแบบเป็นแบบอาวุธแวพอนหรือเป็นซูเคตซอที่มันแบบว่าทำให้เรา2 คนซิงก์กันเร็วขนาดเนี้ยมันมีแกนอะไรไหมหรือมีสิ่งอะไรไหมเคยนั่งคุยกันไหม ผมว่าด้วยความที่เราต่างกันมากๆครับ เราเติมเต็มซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย อย่างมี
หลายเรื่องมากที่ผมไม่ถนัดแต่เจมินายถนัด ครับ มีหลายเรื่องที่มากที่เจมินายไม่ถนัดแต่ผมถนัดอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแตกต่างแต่มันลงตัวมันเหมือนคนนึงขาดอะไรเราก็จะไปเติมของอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คุณสองคนมีเรื่องลึกๆอะไรที่คนภายนอกมักจะเข้าใจผิดหรือไม่รู้ในแต่ละคนไหมฮะเขามีเรื่องอะไรที่แบบเป็นมุมลึกๆของเขาที่แบบแฟนคลับอาจจะไม่รู้คนข้างนอกอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้ชอบแบบนี้นิสัยแบบนี้ไหมเจมินาย โอ้โฟร์เป็นคนที่คิดมากอะคิดเล็กคิดน้อยอ่ะแบบ ผมว่าด้วยความที่เขาอยากให้ทุกอย่างออกมาได้ดีด้วยแหละเขาเลยเป็นคนที่คิดมากเรื่องแบบกลัวว่าจะทำไม่ได้ดี กลัวว่าคนดูจะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาจะเป็นคนที่คิดเยอะกับทุกการกระทำของเขา ซึ่งผมรู้สึกว่าปล่อยวางบ้างก็ดีใช่เพราะว่าบางเรื่องเราไปคอนโทรลอะไร คนอื่นไม่ได้ เราคอนโทรลได้แค่ตัวเราเองที่เราจะทำให้ได้ดีที่สุด ซึ่งแบบผมก็จะบอกตลอดว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องคนอื่นหรอกช่างมันเถอะเขาจะคิดยังไงเรื่องของเขาเอาตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ อย่างเช่นเรื่องอะไรครับที่ทำให้เขาคิดมาก เรื่องการงานนี่แหละครับ ใช่เพราะว่าอย่างทุกคนอาจจะมองเขาเป็นแบบเด็กใสๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแบบมี energy มีความสุขตลอดเวลาแต่จริงๆเขาเป็นคนที่นิ่งๆนะเขาเป็นคนที่ถ้าอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่เรียกว่าอะไรก็นิ่งคือเขาจะมีมุมที่นิ่งของเขาใช่แต่ว่าเวลาไปเจอคนอื่นเขาจะมี energy เยอะมากๆซึ่งแบบผมว่าคนคาดหวังว่าจะต้องเห็นโฟร์แล้วเขาจะต้องเป็น สดใสตลอดเวลา ตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับมนุษย์แบบผมว่าทุกคนมันต้องมีมุมที่ตรงนี้ทุกคนเห็นตรงนี้ทุกคนไม่เห็น ครับ ซึ่งคนก็จะ expect ว่าเขาจะเห็นในสิ่งที่เขาคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมาตลอดพอเขามาเห็นมุมที่แบบไม่ได้เห็นจากโฟร์มาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งใช่มัน จริงๆแล้วมันเหมือนมันต้องแบกความคาดหวังหรือเปล่าถ้าพูดแบบนั้น ใช่ ครับผมคิดเสมอเลยครับว่าผมติดหนี้บุญคุณแฟนคลับผมครับเพราะว่าเขาทำให้ผมเนี่ยทำให้ผมมีงานทำให้ผมมีคนรู้จักมากขึ้นทำให้ผมพูดตรงๆก็ทำให้ผมแบบว่าสร้างรายได้ได้อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความฝันของผมอะไรเงี้ยแล้วเขาทำความฝันของผมให้เป็นจริงเลยผมรู้สึกผมต้องตอบแทนเขาอะทุกวันนี้ผมพยายามพัฒนาตัวเองผมพยายามทำทุกอย่างผมพยายามผลิตผลงานเพลงผลิตละครดีๆตั้งใจกับทุกผลงานเพื่ออยากให้แฟนคลับมีความสุขอะไรเงี้ยอยากให้เขาไม่เสียดายแล้วก็ไม่เสียใจที่มาติดตามผมอะไรเงี้ย เชื่อไหมว่าพอพูดประโยคนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เชื่อว่าในแคปชั่นจะมีคนเขียนว่าโฟร์ไม่ต้องสบายไม่ต้องลำบากใจหรอกเป็นตัวเองไปเลย มีความสุขแบบที่ตัวเองเป็นและเชื่อว่าต้องมีคนเคยเขียนแบบนี้แล้วโฟร์ต้องเคยเห็น เคยเห็นครับผมก็นั่นแหละผมยอมรับว่าผมเป็นคนเครียดแต่ผมว่าผมชอบเครียดอะพี่เพราะว่าผมคิดว่าความเครียดมันก็อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีแหละแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเลยครับมันทำให้ผมพัฒนามากขึ้นอะไรเงี้ยพอมีความเครียดความกดดันอะไรเงี้ยว่าเราต้องไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการอะไรเงี้ยมันถึงเร็วขึ้นนะครับ เป็นแรงผลักดัน ใช่มันเป็นแรงผลักดันนะ แต่ต้องอย่าลืมความสุขระหว่างทาง ใช่ครับ ในมุมเดียวกันเขามีมุมในลึกๆที่คนไม่ค่อยเห็นไหมฮะ มุมอะไรลึกๆนะครับเจมินายเป็นคนที่ถ้าจะคิดอะไรถ้าจะรู้สึกอะไรเขาจะแสดงออกมาอะไรเงี้ยถ้าเขาเป็นคนไม่ค่อยเก็บความรู้สึกตัวเองไว้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมมองเป็นเรื่องที่ดีมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะแตกต่างกับผม ใน มาก มุมนี้แตกต่างสิ้นเชิง ใช่ เพราะว่าผมเป็นคนคิดอะไรคิดอะไรแบบรู้สึกอะไรก็จะเก็บไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะเป็นคนแสดงออกครับซึ่งเป็นข้อดีมากๆที่ผมต้องเรียนรู้ว่าทำยังไงให้แบบว่ากล้าแสดงออกได้เท่าเจมินาย น่าจับคุณสองคนมาเขย่าเนอะ ใช่ เขย่าออกมาเป็นหนึ่งคนไงบาลานซ์หลายๆอย่าง นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่มันแตกต่าง แต่ว่าทำให้เราแบบว่าเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้เราพูดถึงของการทำงานหนักพูดถึงการที่โฟร์บอกว่าโฟร์อิจฉาเพื่อนเหมือนกันในการที่มีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมต่างๆเนื่องจากว่าโอเคในวันนี้ทั้งสองคนเป็นนิสิตจุฬา ครับ ถูกไหมครับนิสิตจุฬาแล้วก็ต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งมาทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ในวงการบันเทิงมันมีต้องแลกกันเช่นเวลาต่างๆอะไรเงี้ยในมุมเนี้ยที่คุยต่อจากเมื่อกี้เลยที่โฟร์บอกว่าอิจฉาเพื่อนเหมือนกันเราคุยกับตัวเองยังไงกับเรื่องราวเหล่านี้ ผมก็รู้สึกอิจฉาเล็กๆแหละ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมโชคดีมากนะที่ผมได้มีโอกาสได้ทำงานตั้งแต่เด็กได้หาเงินได้เองตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าค่าเรียน
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารซื้ออาหารกินอะไรเงี้ยผมออกด้วยตัวเองอะไรเงี้ยผมรู้สึกภูมิใจมากๆครับที่ไม่ต้องทำให้แม่มาเป็นห่วงเรื่องเราอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็แม่ก็เป็นห่วงผมน้อยลงอะไรเงี้ยก็จะไปโฟกัสกับน้องสาวมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ผมสามารถมีวันหนึ่งผมพาน้องไปเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็พาเขาไปซื้อของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกที่ผมภูมิใจแล้วผมรู้สึกมันบอกไม่ถูกอะพี่ผมดีใจมากๆที่ผมได้ทำแบบนี้และในมุมของการใช้ชีวิตของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอะถ้าไม่ได้ใช้กับมันเลยอะไรเงี้ยมองเรื่องนี้ยังไงก็ถ้ามุมในอิจฉาและเสียดายนะผมเป็นคนชอบเตะบอลมากแล้วคณะผมก็จะมีเตะบอลเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็จะมีแข่งบอลกับคณะอื่นบ้างในจุฬาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าวันนี้ติดงานเราไม่ได้ไปโอ้โหเสียดายอยากไปเตะบอลเวลาถ้ามันแบบว่าถ้ามันเสร็จงานปุ๊บแล้วผมก็จะรีบแว้นมอไซค์ไปแล้วก็ไปจุฬาใช่ไหมแล้วก็ไปเตะบอลอะไรเงี้ยถ้ามันว่างมันเหลือมันมีเวลานิดนึงให้ผมทำกิจกรรมอ่ะผมจะไปเลยครับจริงอย่างตอนนั้นหลังออกกองเสร็จส่วนใหญ่เขาจะเหนื่อยกันมากๆแบบ4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยเหนื่อยมากแบบไม่ไหวแล้วกลับไปนอนแต่โฟร์ไม่ใช่โฟร์ไปต่อยมวยต่อเอา energy มาจากไหนผมอยากทำในผมคือแบบว่างานก็สนุกนะแต่ว่าผมอยากทำในสิ่งที่ผมอยากทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นคำว่าชีวิตที่เป็นของเราเองจริงๆเนาะ ในช่วงเวลาแบบนั้นมันต้องมีบ้างใช่ก็พยายามเจียดเวลาไปทำอะไรแล้วคุณเจมินายฮะชีวิตการเป็นนักศึกษามหาลัยเป็นไงฮะก็นี่แหละก็เป็นคล้ายๆกับโฟนเลยครับว่าเสียดายเวลาที่ได้อยู่ในมหาลัยซึ่งมันเป็นผมว่าช่วงเวลาหนึ่งที่อย่างเขาบอกกันว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีความสุขเกือบที่สุดของชีวิตละในการที่ได้เรียนได้ไปเจอเพื่อนได้ทำนู่นทำนี่ได้อยู่ในรั้วมหาลัยซึ่งมันก็จะมีจุฬาก็อย่างที่ทุกคนรู้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำเหมือนกันใช่ก็ต้องมาทำงานแล้วก็จริงๆในแต่ละการตัดสินใจมันก็จะมีเรื่องให้เราคิดถึงมันเสมอเนาะมันก็อาจจะเป็นอย่างที่เราบอกเราเวลาเราทำอะไรอย่างหนึ่งเราจะต้องแบบสูญเสียอะไรไปอย่างหนึ่งใช่ครับมันคือค่าเสียโอกาสopportunity cost แต่ว่ามันก็คือการเลือกโอกาสที่มีอยู่ตรงหน้าเหมือนกันมันก็สิ่งโอกาสที่คุณเลือกก็ไม่ได้ง่ายนะการทำงานบางคนที่อยู่ในมองจากข้างนอกในวงการบันเทิงคิดว่ามันคือความสบายความหรูหราความมีเงินเยอะเดี๋ยวคนที่ทำงานจริงๆจะรู้ว่าแม่งโคตรเหนื่อยมันเหนื่อยมากเหนื่อยมากแล้วผมว่ามันมาในช่วงเวลาที่เด็กยังเด็กอยู่ด้วยสำหรับส่วนใหญ่เขาก็จะมากันช่วงแบบ22 23ในช่วงที่เขาเรียนเสร็จกันแล้วหางานทำกันแล้วแต่อันนี้เราเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรายังอยู่มัธยมกันอยู่เลยครับใช่ซึ่งมันต้องเรียนไปด้วยต้องทำงานไปด้วยซึ่งยากเหมือนกันเวลาเหนื่อยจัดๆอ่ะคุณสองคนทำยังไงคุยกันไหมทำยังไงเหนื่อยจัดๆเหรอไม่ได้คุยกันเลยเอาจริงๆนะสองคนเนี่ยเราสองคนเนี่ยแทบไม่ได้คุยกันเลยแบบใน IG ใน LINE เนี่ยไม่เคยคุยกันเลยแต่พอมาทำงานเนี้ยสบายใจมากใช่มันเหมือนเป็นความสบายใจของกันและกันแล้วแบบไม่ต้องคุยกันก็ได้อะซึ่งเวลาที่เราเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยแล้วอีกคนหนึ่งก็จะคอยช่วยบูสต์พลังให้อีกคนหนึ่งคือจะดูออกเลยใช่ไหมใช่วันไหนใครแบบว่าไม่มี energy อีกคนหนึ่งก็จะต้องแบบว่าดีดครับแล้วส่วนใหญ่ใครจะเป็นคน energy low บ่อยกว่ามันแล้วแต่เลยแล้วแต่ว่าเมื่อคืนแบบว่าได้นอนพอไหมว่าส่วนใหญ่ซึ่งก็ไม่พอแต่ถ้ามันมาถ้าแบบว่ามันมาดีดทั้งคู่เนี่ยมันจะล้นมันจะเต็มกราฟมันจะเดี๋ยวแฟนเต็มคาราเบลตกใจก็ถ้าอีกคนนึงดีดอีกคนนึงก็ต้องผ่อนแต่มันแบบว่าบาลานซ์กันอะไรอย่างเงี้ยครับไงเอาใจช่วยเรื่องการเรียนด้วยครับยังไงพี่เชื่อว่าคุณสองคนจะมีเวลาได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นของตัวเองแน่ๆหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับต้องมีแน่นอนครับทั้งสองคนครับในช่วงหนึ่งของแชร์ทูแชร์เนี่ยมันจะมีกิมมิคของรายการที่เราใช้คำว่า story card คำเล่าเรื่องเราจะมีแฟลชการ์ด2ชุดมาให้คุณจับโดยแฟลชการ์ดชุดแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มคำที่บอกเล่าถึงเหตุการณ์เรื่องราวแฟลชการ์ดชุดที่2เนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกเราจะให้คุณเลือกเพื่อให้เอา2คำนี้มาผสมกันกลายเป็นคำถามหรือเรื่องที่อยากจะให้คุณ2คนเล่าในรายการนี้โดยเราจะให้คุณไม่รู้คือนะเป็นการจับฉลากว่าแต่ละคนจะได้เล่าเรื่องอะไรอันดับแรกใครอยากเล่าก่อนไปยิงฉุบครับคนชนะเล่าก่อนยิงไปยิงชุบ
คุณเล่าก่อน ใครเล่าก่อนครับ เจมินา เจมินายแล้วครับ เนี่ยมันจะมีความบาลานซ์อย่างหนึ่ง คือ เมื่อกี้อย่าง อย่างที่พี่เอาแฟลชการ์ดใช่ไหมครับโฟร์ธออกมาก่อนเลย ว่ากูจะออกกระดาษนะผมก็เหมือนกูรู้แหละกันไกลก็ได้ เป็นการเตรียมเหรอ ไม่เหมือนการสับขาหลอกพี่ เพราะว่าเขาคิดว่าผมจะออกคอนแต่ว่าไม่ใช่ผมจะออกกระดาษเหมือนเดิม เราได้อะไรจากเหตุการณ์เมื่อกี้นั่นเองอ่ะคุณเจมินาย ครับ คุณจะได้เลือกก่อน ได้เลยครับ อันแรก โอ้เยอะเยอะ คุณจะไม่มีทางรู้คุณได้เรื่องอะไรครับผม อันนี้คือเป็นเรื่องใช่ไหมครับ อ่ะ1 ใบครับเดี๋ยวจะผมอ่ะเราจะไปกันทีละเรื่องนะครับ เราจะไปกันทีละเรื่อง เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องของเจมินายก่อนว่าเจมินายจะเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง โอ้ คนไทยพูดไปเรื่อยครับผมว่าอันนี้ใช้ได้เลย คุณได้เรื่องที่เราไม่เคยเจอแพทการ์ดชุดนี้มาเวลาเล่นเลยนะ ว้าวใช่ไห เฟ ม ก ฮะ นิว คุณได้เรื่องเฟกนิวส์ที่เลวร้าย โอ้โหเฟกนิวที่เลวร้าย มันมีเรื่องราวเฟกนิวในคำว่าเฟกนิวอาจจะเป็นตรงตัวมันคือเฟกนิวอันหนึงมันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด ครับ ก็ได้ มันมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรที่เลวร้าย ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเจมินายแล้วคุณไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่า และคุณอยากจะเล่าถึงมัน เรื่องเข้าใจผิดที่เลวร้ายเหรอ มีไหม โอ้แป๊บนึงนะเรื่องเข้าใจผิดที่เลวร้าย เฟกนิวหรือความเข้าใจผิด อ่ะมีอยู่2เรื่อง ครับ ช่วงชีวิตผมอย่างเงี้ยจะมีคนคิดว่าผมเก่งผมเพอร์เฟกไปซะทุกอย่าง ซึ่งมันไม่จริง ใช่ผมแค่ทำทุกอย่างได้ในระดับที่โอเค แต่ว่ามันไม่ได้เพอร์เฟกอะคือผมไม่ได้มีอะไรที่เก่งที่สุดสักอย่างให้ทุกคนเห็นเลยอะไรเงี้ย ทำไมคิดอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าคนจะคาดหวังกับผมสูงตลอดทุกครั้งที่แบบถ้าเขาเจอผมอย่างเงี้ยเขาจะคิดว่าเฮ้ยมึงต้องทำได้แน่ๆเลย ซึ่งมันเป็นความกดดันอย่างหนึ่ง ซึ่งอยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังตั้งนานแล้ว ว่าจริงๆผมไม่ได้เพอร์เฟกต์อะไรหรอกผมไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่ว่าผมแค่อยากทำในสิ่งที่ผมคิดว่าผมมีความสุขที่ผมจะได้ทำในผมคิดว่าอันเนี้ยทำไปก็สนุกดีอะไรเงี้ยซึ่งผมก็อาจจะมีต้นทุนกว่าคนอื่น คือผมได้ลองทำอะไรเยอะมากๆ ตั้งแต่ตอนเด็ก ครับ ผมก็เลยทำได้ ใช่แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เพอร์เฟกต์ไปซะทุกอย่างหรอกใช่คนเรามันไม่มีคำว่าเพอร์เฟกต์หรอกมันสมมติว่าเราอยู่ที่100ละมันจะมีพันอยู่ที่พันมันจะมีหมื่นตลอดมันไม่เหนือฟ้ามันยังมีฟ้าใช่มีคนเก่งกว่าเราตลอดเวลาผมคิดอย่างนั้นนะซึ่งผมก็จะพยายามจะพัฒนาตัวเองตลอด ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนะแต่แค่ผมอยู่ความกดดันอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กมากๆแล้วอะจากอย่างตอนนั้นกดดันจากพ่อแม่ตอนเด็กๆกดดันจากพ่อแม่พอเรื่อยๆมาเริ่มกดดันจากเพื่อนละที่ทำงานด้วยกัน พอมาตรงเนี้ยกดดันจากแฟนคลับแหละว่าเจมินายมันต้องทำได้แน่เลยอะไรอะมันจะมีความกดดันตลอดตั้งแต่เด็กละทั้งชีวิตมาจะมีความกดดันตลอด ซึ่งก็เลวร้ายบ้างไม่เลวร้ายบ้างครับใช่ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นอันนี้เรื่องเล่นๆนะจะเป็นเรื่องตอนที่ผมอยู่มัธยมอยู่มหาลัยเขาจะคิดว่าผมอะต้องหญิงเยอะแน่ๆเลยเขาก็คิดว่ามึงนี่ รับรองเจ้าชู้อย่างนี้เหร แน่น อ อนใช่ ซึ่งจริงๆก็คือ ไม่มีเลยครับ ครับผม ไม่มีแฟนเลยไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลย ใช่แล้วก็ คนชอบคิดว่าผมอะแบบมีแฟนแน่ๆเลยไม่มี คลองตัวโสดมาตลอด ใช่เพราะผมอาจจะเพราะว่ามีเพื่อนผู้หญิงเยอะด้วยมั้งเขาเลยคิดว่าต้องแน่ๆต้องมีบ้างแหละแต่ว่าไม่มี แต่เรา เฟกนิว แต่เราสนใจเรื่องแรกเหมือนกันว่าการที่ต้องอยู่ความกดดันมาตลอด พอฟังแบบเนี้ยโฟร์อยากบอกอะไรเพื่อน ครับ เราเคยคุยกับเขาเรื่องนี้ไหม ก็ไม่ได้เคยคุยแบบว่าจริงจังนะ แต่ว่าก็เคยได้ยินมาเพราะว่าถ้าไปสัมภาษณ์รายการอะไรเงี้ยเขาจะเล่าเรื่องของเขาให้ฟังผมก็นั่งฟังอะไรเงี้ยรู้สึกว่านั่นแหละมันก็มันถ้าตอนนั้นมันอาจจะแบบว่ารู้สึกเครียดรู้สึกกดดันนะแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแหละถ้าในมุมของผมนะ แต่ว่ามันนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เขาทุกวันนี้เขาก็มีความสามารถด้านการร้องเพลงด้านการเล่นดนตรีเล่นกีฬาอะไรเงี้ยครับทำให้เขาเก่งในหลายๆด้านนะครับ แสดงว่าเจมินายต้องมีโหมดของการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทิ้งขยะความรู้สึกไม่ดีออกไปไหมถ้าบอกว่าอยู่ความกดดันมาตั้งแต่เด็กพอเราเจอมาเราเคลียร์ออกมาจากสมองยังไงเวลาเจอโอ้ตอนเด็กๆผมเคลียร์ไม่ได้เลย ผมกดดันจากพ่อแม่มากจนผมต้องแอบไปร้องไห้ตลอดในห้อง ผมจะไม่มีทางให้พ่อแม่เห็นน้ำตาผมอย่างแน่นอน ไม่มีใครจะได้เห็นน้ำตาผม น้อยมากๆซึ่งครั้งเดียวที่แฟนคลับได้เห็นน้ำตาผมคือตอนที่คอนเสิร์ตรอบแรกครับ ครับ ใช่ ที่ยูเน่นมอล ที่ยูเนียนมอลล์ตอนนั้นน้ำตาดีใจ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะร้องไห้เลย แต่ว่านั่นแหละพวกคุณโชคดีมากนะถ้าพวกคุณได้เห็นแบบด้วยตาเนื้อเนี่ยใช่แบบตอนเด็กผมกดดันมากผมเคลียร์ความรู้สึกตัวเองไม่ได้เพราะรู้สึกว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมต้องทำเยอะขนาดนี้ทำไมทำไปเพื่ออะไรซึ่งโตมาก็รู้สึกว่าเริ่มเคลียร์ความรู้สึกตัวเองได้เพราะว่าความกดดันเป็นแรงผลักดันให้เราทำทุกอย่างให้ได้ดีขึ้น ตามที่เขาคาดหวังซึ่งอยู่อย่างนี้ไปคือมันไม่ดีหรอกว่าแบบเราต้องอยู่ตามความคาดหวังคนอื่นตลอดเวลาผมเลยคิดว่าตัดความคาดหวังความกดดันของทุกคนออกไปแค่รู้สึกว่าตัวเองตอนนี้รู้สึกทำได้ดีที่สุดแค่ไหนก็ทำไปแค่นั้นอยู่ที่คนดูจะตัดสินแล้วว่าอันนี้คือดีหรืออันนี้คือไม่ดีแล้วก็ไปรับฟีดแบ็กจากคนดูหลังจากที่เราทำงานเสร็จอะไรอย่างนี้ครับว่าครั้งนี้เป็นยังไงครั้งนี้เป็นยังไงเราก็จะดูผลงานเราจริงๆว่ามาตรฐานเราจะมีของเราอยู่แล้วแล้วเราก็จะเซตว่าดูวันนี้ถ้าวันนี้ทำไม่ได้ถึงมาตรฐานของตัวเองก็จะปรับปรุงตัวเองไปในงานหน้าๆเรื่อยๆแต่จะไม่ค่อยได้รับแรงกดดันหรือรับคำคาดหวังของคนอื่นมาแล้วเพราะรู้สึกว่ามันท็อกซิกกับตัวเองเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือนี่เป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนกันนะใช่ไหมคุณเป็นคนคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นใช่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 คุณโฟร์ครับ ครับถึงเวลาของคุณครับคุณโฟร์คุณพร้อมนะฮะพร้อมจริงปะเนี่ยคุณหักนิ้วบ่อยมากระวังข้อคุณสุดนะครับตึงนี่แล้วกันนะเดี๋ยวเพิ่งดูนะครับอันนี้นะครับคราวนี้ของเฮ้ยจะบอกนะอันเดียวกันมีอันหนึ่งที่เป็นอันเดียวกันแต่เป็นอีกความรู้สึกคืออันเดียวกันแต่ว่าเหตุการณ์ไม่เหมือนกันของโฟร์คือจุดเปลี่ยนที่เลวร้ายโอ้ยจุดเปลี่ยนที่เลวร้ายถ้าตัดคำว่าเลวร้ายมันคือคำที่แบบจุดเปลี่ยนที่ไม่ดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะทวิสต์เป็นบทเรียนมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราได้เรียนรู้จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะเอาจริงว่าผมเพิ่งเจอมันเลยผมเพิ่งเจอมันเป็นบทเรียนสำหรับผมที่สำคัญมากเลยครับคือวันเอพิฟูเดย์ครับเป็นวันโกหกโลกอะไรเงี้ยตอนนั้นผมนั่งกินข้าวอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วผมก็มันเที่ยงคืนพอดีเลยวันนี้เป็นเอพิฟูเดย์หาอะไรแบบว่าเล่นแล้วหาอะไรตอบโต้กับแฟนคลับดีกว่าทวิตไปว่าผมคบกับเจมินายอยู่อะไรเงี้ยเราบอกว่าเหมือนจะเล่นกันให้แบบว่าไม่ได้คบกันให้แฟนคลับเขาบอกว่าสนุกอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันเป็นประโยคที่น่ารักอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีแบบว่าคนมาเตือนผมตอนเช้าอะไรเงี้ยว่ามันเป็นสิ่งที่มันละเอียดอ่อนอะไรเงี้ยแล้วไม่ควรที่จะไปเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนมันมีประเด็นที่ว่าเดี๋ยวผมไม่กล้าพูดเลยมันมีประเด็นที่ว่าเหมือนคู่รักระหว่างเพศเดียวกันอะไรเงี้ย LGBTQ อะไรเงี้ยเวลาก่อนที่เขาจะคัมเอาท์อะไรเงี้ยว่าจะมาประกาศว่าคบกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่น่าเอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเจตนาผมไม่ได้จะไปประเด็นตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วคนดูทวีตนั้นเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนมีคอมเมนต์มากมายความคิดเห็นมากมายอะไรเงี้ยบอกว่ามาบอกว่าผมแบบว่าไม่ให้เกียรติLGBTQ ซึ่งผมรู้สึกเสียใจมากเพราะว่าผมเป็นคนที่สนับสนุนความรักครับไม่ว่าจะรูปแบบไหนครับมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอครับแค่รู้สึกเสียใจมากตรงที่เขาบอกว่าผมไม่ได้ให้เกียรติเขาไม่ได้มีความเคารพต่อ LGBTQ อะไรเงี้ยแล้วผมก็แล้วพอตื่นมาทำงานในวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกตอนนั้นมันเป็นงานที่ต้องแบบว่าคุยพิมพ์ตอบโต้กับแฟนคลับอะพี่แล้วผมพิมพ์ไปปุ๊บแล้วผมรู้สึกผมมือสั่นนะพี่แล้วผมก็บอกว่าน้ำตาคลอแล้วผมก็ไม่กล้าพิมพ์ออกไปว่าผมกลัวว่าผมจะทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ซึ่งผมไม่ชอบตัวเองตอนนั้นเลยครับ รู้สึกว่ามันส่งผลกระทบต่อตัวเองแล้วงานของผมมากเลยครับนั่นแหละเป็นบทเรียนที่สำคัญมากเลยว่า ผมจะทำอะไรผมจะคิดอะไรก็ต้องมันมีคนที่บางคนเห็นด้วยแต่ว่ามันมีบางมุมที่เราต้องคิดถึงว่ามันส่งผลกระทบต่อคนอื่นครับเพราะว่านั่นแหละเรามีชื่อเสียงเรามาทำงานเราได้มีโอกาสได้ทำอะไรมากมายเราได้ทำตามเป้าหมายได้ก็เพราะว่าคนกลุ่มหนึ่งครับก็คือแฟนคลับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราโตมาได้เพราะแฟนคลับเราก็ต้องแคร์ความคิดเห็นความรู้สึกของเขาด้วยอันดับแรกเลยที่อยากบอกโฟร์นะครับจริงๆต้องบอกว่าขอบคุณที่เล่ามันออกมาเนาะจริงๆต้องขอบคุณที่เล่ามันออกมาเพราะจริงๆแล้วถ้าสมมติใครติดตามเรื่องราวเนี้ยก็จะเห็นโฟร์ออกมาทวิตขอโทษแล้วก็เล่าเรื่องราวในเจตนาฝั่งของโฟร์ทั้งหมดอยู่แล้วแหละแล้วก็แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องสบายใจนักในการมาพูดเรื่องนี้ในรายการพี่มองข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือว่าเราได้เล่าความเจตนาของเราอีกครั้งหนึ่งสองคือว่าเราไม่ควรจะเก็บเรื่องนี้ไว้อยู่ในใจเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้ยินคือหูเราเองสมองเราเองไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดหรอกต่อให้เราทำเรื่องดีที่สุดท้ายก็จะต้องมีคนไม่ชอบเรื่องนั้นนะอย่างที่คุณบอกว่าเขาเป็นคนคิดมากพี่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้ทำให้เขาคิดมากอีกแน่ๆใช่เจมินายอยากบอกอะไรเพื่อนก็แค่คือทุกสิ่งที่เราทำมันมีสองแง่อยู่แล้วครับมันแล้วแต่ว่าคนจะมองว่ามันดีหรือไม่ดี ซึ่งคนกลุ่มหนึ่งก็อาจจะสปอร์ตอีกคนกลุ่มหนึ่งก็อาจจะไม่ได้สปอร์ตเราทำได้แค่รับฟังความคิดเห็นว่าฝั่งนี้คิดยังไงอีกฝั่งนี้คิดยังไงแล้วเราแค่ปรับปรุงจากสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาหรือว่าอะไรมาซึ่งอะไรที่มันจริงอะไรที่รู้สึกว่าอันนี้เก็บมาใช้ได้อันนี้เก็บมาปรับปรุงตัวเองได้เก็บแต่อันไหนที่เป็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่มันแบบมันไม่ได้จริงเราไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำอย่างนั้นจริงๆบางคนแบบแค่มาคอมเมนต์เพราะว่าอยากด่าอะไรเงี้ยซึ่งผมเห็นเยอะมากๆผมไม่อยากให้เขาเอาไปคิดมากเรื่องอะไรพวกนั้นคือพอโฟร์ผ่านเหตุการณ์นี้ไปปี2 ปีโฟร์ก็จะโตจากเหตุการณ์นั้นแน่นอนแล้วจะคิดถึงเหตุการณ์นี้ในอีกแง่มุมหนึ่งของคนที่โตขึ้นเพราะตั้งแต่สิ่งที่โฟร์เล่าในการเมื่อกี้พี่เชื่อว่าความคิดบางอย่างก็เปลี่ยนจากตอนแรกไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าไม่ง่ายหรอกนะเว้ยต้องมานั่งขอโทษคนในรายการพี่ว่าสิ่งที่แน่ชัดมากกว่าคือเรารู้แล้วว่าเรากำลังคิดอะไรและพูดอะไรอยู่ขอบคุณอีกครั้งที่มาแชร์ได้ครับเพราะว่าจริงๆถ้าทุกคนติดตามโฟร์กับผมนะเวลาเรามีงานหรือว่าทำงานเราก็จะทำงานกับกลุ่มที่เป็น LGBTQ ค่อนข้างเยอะครับซึ่งถ้ามองได้เนี่ยถ้ามองออกโฟร์กับผมจะ respect คนกลุ่มนั้นมากๆเพราะว่าเราทำงานกับคนกลุ่มนี้เราดังได้จากคนกลุ่มนี้ซึ่งเรา respect เขามากๆซึ่งแฟนคลับที่ติดตามเราอยู่ผมว่าเขาน่าจะมองออกอยู่แล้วใช่ซึ่งผมก็นั่นแหละบางคอมเมนต์มันก็ผมดูไปแล้วมันก็ไม่จริงไม่อยากให้เขาทิ้งมากขอบคุณสำหรับ2แฟลชการ์ดที่คุณมาแชร์และขอรับเอียงว่าขอบคุณคุณมากกว่าคุณไม่โกรธผมนะอะไรที่ขอบคุณเขามากกว่าในเรื่องที่เขามาแชร์มันถูกแล้วครับขอบคุณนะครับจริงๆได้ครับมีอะไรอยากพูดอีกไหมก็เนี่ยเวลาผมจะพูดอะไร2-3 วันนี้ผมไม่กล้าพูดเลยจริงพี่เวลาจะพูดอะไรเหมือนผมต้องคิดก่อนอะไรเงี้ยผมกลัวไปกระทบใครอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่อยากทำลายความรู้สึกใครเลยครับรู้สึกว่าผมเป็นใครที่ต้องไปทำลายความรู้สึกเขาอะไรเงี้ยคนอื่นพูดมาใส่ผมอย่างเงี้ยผมรู้สึกไม่ดีเลยอะไรเงี้ยผมไม่อยากไปทำร้ายความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเป็น LGBTQ ก็ตามอะไรเงี้ยผมรู้สึกเคารพเขามากๆเลยแล้วเป็นสิ่งที่เป็นเพศที่น่ารักมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถเลยพี่เวลาผมไปเจอเขาไม่ว่าจะเป็นพิธีกรไม่ว่าจะเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเขาเป็นเพศที่เก่งมากแล้วผมนับถือเขามากอะไรเงี้ยผมอยู่กับ LGBTQ เยอะมากเลยพี่ช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เป็น LGBT อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเสียใจที่เขามองว่าผมไม่เคารพเขาผมไม่ให้เกียรติเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
นั่นแหละผมเข้าใจนะว่ามันมีหลายความคิดเห็นอะไรเงี้ยก็ผมพยายามบอกผมเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่คิดมากอะไรเรื่องพวกนี้แต่ว่าพอมาเจอปุ๊บอะโหรู้สึกว่าตัวเองยังไงก็คิดมากอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนจะไม่คิดมากนะแต่คิดมากเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะคลี่คลายมันแล้วก็ พี่ไม่เป็นห่วงเลยครับโฟร์เดี๋ยวโฟร์จะผ่านมันไม่ได้ มันจะเป็นโอเค ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมามันจะเป็นบทเรียนแน่ๆถูกไหมมันจะเป็นบทเรียนของทุกคนที่ได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้แน่ๆเอากำลังใจให้เพราะสุดท้ายแล้วพี่เชื่อว่าก็จะมีกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ LGBTQ ที่มาให้กำลังใจโฟร์แล้วเรียบร้อย แน่นอนอยู่ครับ ถูกไหมคนที่เข้าใจเจตนาของเราเรียบร้อยโฟร์วันนี้โตขึ้นกว่าเมื่อกี้แล้วแน่นอน แล้วก็ยินดีกับการเติบโตกันด้วยครับมันต้องแข็งแรงขึ้นสิวะใช่ไหมฮะคุณเจมินาย ใช่ครับ ใช่มันอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นแสงที่คนเขาก็จะจับตาดูเราอยู่ตลอดอยู่แล้วครับเราทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะมากๆเลยแบบบางเรื่องที่เราไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดี แต่ว่ามันก็มีสองมุมตลอด อีกแง่มุมหนึ่งนะผมรู้สึกดีมากเลยที่มันไม่ได้รู้สึกดีหรอกว่าที่มีดราม่าอะไรเงี้ยรู้สึกมองอีกมุมหนึ่งที่มันเป็นแง่ดีครับคือแฟนคลับผมรู้สึกรักเขามากขึ้นแบบว่ามากๆจากที่รักเหมือนเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาหมายถึงผมไม่อ่านนะคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจอะไรเงี้ยรู้สึกว่าวันที่เราแบบว่าเรารู้สึกแย่อะไรเงี้ยมันมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่รักเราที่พร้อมจะสนับสนุนเราที่พร้อมจะเตือนเราอะไรเงี้ ครั ย บ ในวันที่เราอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปอะไรเงี้ยครับผมรักพูดได้เลยว่าผมรักมากขึ้นครับ เป็นกลุ่มก้อนพลังงานของทั้งคู่แหละแฟนคลับยังไม่น่าเชื่อ ผมว่าคุณเห็นหลายๆอย่างแล้ว โดยเฉพาะเวลาไปร้องเพลงอ่ะเพราะว่าการเล่นละครบางทีมันจะดูฟีดแบ็กคือมันต้องดูโซเชียลใช่ไหม ใช่ แต่เวลาไปอีเวนต์ไปร้องเพลงแล้วคุณได้สัมผัสแบบรีแอคชั่นแบบนั้นตรงๆอ่ะรีแอคชั่นแบบนั้นมันมีความหมายยังไงกับเจมินายกับโฟร์บ้าง ผมชอบมากเลย คือด้วยความที่ผมเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ ผมจะชินกับการที่ได้ reaction แบบ ตรงหน้า action เท่ากับ reaction เลยอะคือตรงหน้าก็คือได้กลับมาเลยว่าเขาโอเคกับโชว์เราหรือเปล่าเขานู่นนี่เขา enjoy หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นซีรีส์อย่างงี้เราต้องคอยดูทีหลังว่าฟีดแบ็กเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ผมชอบ interaction ของการที่ผมร้องอยู่บนเวทีแล้วมีแฟนคลับอยู่ข้างล่าง แล้วก็คอยร้องตามกับเพลงเราอยู่มากๆใช่มันเป็นหนึ่งในความฝันของผมเหมือนกันว่า วันหนึ่งจะมีเพลงของตัวเอง แล้วก็แฟนคลับร้องได้ แฟนคลับแบบชูไฟอะไรอย่างเงี้ยทะเลดาว มันจะมีซีนหนึ่งใน Impact ครับตอนนั้นที่ร้องเพลงรักด้วยกัน ตอนนั้นแฟนคลับร้องกันทั้งฮอลเลย ครับ โอ้โหจึกมาก ฟิลไหม จึกมากเลยแบบโอ้โห มันใช่เลยอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่ตามหาอย่างเงี้ยครับ โฟร์แล้วครับ ฟีลเหมือนแบบว่าเวลาไปงานอีเวนต์แล้วก็มีแฟนคลับมาตามใช่ไหมพี่ฟีลเหมือนแบบว่าเราไปงานโรงเรียนอะแล้วพ่อแม่เรามานั่งดูด้วยครับมันให้ความรู้สึกแบบนั้นเหมือนว่าเวลาถ้าเราไปงานอื่นแล้วแบบว่าแฟนคลับไม่ใช่แบบว่าแฟนคลับของเราต้องไปเป็นเกสหรือไปโชว์อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรารู้สึกประหม่าอะไรเงี้ยแต่พอแฟนคลับของเรามาด้วยรู้สึกอุ่นใจมากๆเหมือนแบบว่ามีพ่อมีแม่มาดูครับ ครับ ใช่รู้สึกอย่างนั้นครับ มันไม่กี่อาชีพนะที่จะมีคนมาตามชูป้ายไฟให้อะ ใช่ครับ อย่างนั้นถามได้ไหมว่าเส้นชัยในวงการบันเทิง หรือหมุดหมายในวงการบันเทิงวงการเพลงวงการแสดงอะที่คุณอยากทั้งสองคนอยากไปถึงอะมีคิดไหมฮะว่าเราอยากจะไปถึงตรงไหน ทาร์เก็ตของผมคือการทำให้ตัวเองใช้เงินได้แบบไม่ต้องคิด ทั้งกับแม่ทั้งกับผมทั้งกับครอบครัวของผมทั้งหมดจุดหมายจะไปหยุดที่จุดไหนอยู่ที่ความไหวของเรา ครับ ว่าเราไหวที่จุดไหนครับก็ถ้าสูงที่สุดที่ผมอยากไปนะก็เป็นที่รู้จักทั้งในไทยและต่างประเทศให้ได้มากกว่านี้แค่นี้ครับ แล้วก็ทำผลงานที่ตัวเองชื่นชอบออกไป ให้ทุกคนได้รับฟังได้รับชมกัน ครับ ใช่แต่จุดหมายของผมจริง ๆ ก็คือแบบการทำให้ตัวเองและแม่และครอบครัวมีความสุขแค่นี้ครับ ครับแต่คือตอนนี้ผมอินกับวงการนี้มากเลยทีป๊อปมากเลยพี่ เรารู้สึกว่า
มันน่าสนใจมากเลยผมเหมือนก้าวขาไปวงการทีป๊อปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากผลิตผลงานที่มันแบบว่าคนเห็นมากขึ้นทั้งในไทยทั้งต่างประเทศอะไร การร้อง เงี้ย เพลง ใช่การร้องเพลงในด้านการร้องเพลงนะครับ อยากลุยในงานนี้มากขึ้น แล้วก็อยากโฟกัสและตั้งใจกับงานเพลงมากขึ้นอย่างเงี้ยส่วนการแสดงผมบอกเสมอว่าผมอยากเล่นหนังครับ ผมอยากเล่นหนังไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามอะไรเงี้ยเพราะผมเคยไปแคสหนังแล้วผมไม่ได้แล้วรู้สึกมันเป็นแผลในใจเหมือนกันว่าเราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย จากคนที่ไม่กล้าร้องเพลงที่คุณบอกนะ ใช่ เป้าหมายเขาเปลี่ยนในเวลาอันสั้นนะ ใช่ วงการนี้มันสอนอะไรโฟร์กับเจมินายเยอะเหมือนกันเนาะ เยอะมากครับ ผมรู้สึกผมโตแบบก้าวกระโดดภายในปี 2 ปี ใช่แบบจากเด็กที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรวันๆเอาแต่เรียนแล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งที่เรามีความรับผิดชอบเยอะมากแบบเข้ามาภายในเวลาอันสั้นมากๆ ครับ เมื่อวานผมไปเจอเพื่อนมาเจอพ่อแม่เพื่อนมาด้วย แล้วเพื่อนพวกนั้นเป็นเพื่อนมัธยมของผมครับแล้วผมไปคุยกับแก๊งพ่อแม่ของเขาเขาก็พูดแบบฟีลว่าเขาภูมิใจในตัวผมมากๆแบบอยากมีลูกอย่างนี้อยากให้ลูกแบบเป็นแบบเนี้ยแบบตั้งใจทำงานแบบนี่เราทำงานได้เงินแบบเป็นคนแรกของรุ่นเลยนะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทุกคนรู้จักเราแล้วในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบมีแต่คนแบบเอาผมเป็นไอดอลในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่าเขาดีใจมากถ้าเขามีลูกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฝากขอบคุณแม่ผมกับพ่อผมที่เลี้ยงผมมาดีมากๆเลยโอ้โหผมรู้สึกดีใจมากๆเลย เพราะว่าคนกลุ่มนั้นคือคนที่เขาเห็นผมมาตั้งแต่แรกแล้ว ครับ เขาเห็นผมมาถึงจุดนี้แล้วเขาก็ยินดีกับผมมาก หรือครั้งหนึ่งที่โฟร์ให้สัมภาษณ์หนึ่งอันที่เราประทับใจมากคือก็บอกว่าให้เงินเดือนแม่ ใช่ คุณสองคนให้เงินพ่อแม่ตั้งแต่อายุเท่านี้คนน่าภูมิใจเลย ผมเป็นพ่อคนแล้วไง ครับ ผมรู้สึกว่าโหนี่คือแบบมันอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่มันพิเศษมาก พิเศษมาก คำถามสุดท้ายครับ ครับ หลายรายการน่ะมักจะชอบถามเรื่องความรักความสัมพันธ์ต่างๆ มากมายของคุณสองคนแต่จริงๆสิ่งที่ผมอยากถามมาก สิ่งที่พี่อยากถามมากจริงๆคือว่าในมุมของโฟร์และเจมินายครับ อีกคนหนึ่งอะสำคัญกับเราตลอดเส้นทางการเดินทางของเราตั้งแต่ปี 2019 ยังไงบ้าง เจมินายครับ เจมินายสำคัญกับการเดินทางตั้งแต่ 2019 ของโฟร์ยังไง และผู้ชายคนนี้สำคัญกับคุณขนาดไหนตั้งแต่ 2019 เป็นต้นมา ให้โฟร์ตอบก่อนบ้าง ครับสำคัญมากครับ ถ้าไม่มีเจมินายผมพูดได้เลยว่าไม่มีโฟนแน่นอนครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากครับ เก่งในหลายๆด้านอะไรเงี้ยซึ่งผมยอมรับผมเป็นคนที่ไม่เก่ง ผมเป็นคนที่ผมไม่ได้ผมเกิดมาเตะบอลนะพี่ผมเกิดมาผมเกิดมาเรียนหนังสืออะผมไม่คิดว่าผมจะมาทำงานตรงนี้ได้ ผมไม่คิดว่าผมจะร้องเพลง ผมไม่คิดว่าผมจะเต้นได้ครับแต่ว่าในเมื่อเจมินายทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยผมก็ทำไงถึงจะแบบว่ามันเข้าขากันอะไรเงี้ยผมก็ต้องพัฒนาตัวเองพี่ทำให้ผมร้องเพลงได้ทำให้ผมเต้นได้เจมินายเป็นแรงผลักดันสำคัญมากเลยที่ทำให้ผมเหมือนได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกเลยครับผมเป็นคนที่มีความตั้งใจมาก ถ้าผมได้คู่คนอื่น ผมก็จะไม่เลือกคนอื่น ผมจะเลือกโฟร์ธเพราะว่าถึงตอนนั้นอะโฟร์ธทำอะไรไม่เป็นอะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาทำได้ดีมากๆ แล้วเป็นผมว่ามีความสามารถอยู่ท็อปของ GMMTV เลย ตายใช่ คือผมรู้สึกว่าการที่ผมอยู่กับคนที่ผมชอบอยู่กับคนที่เก่งมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะแล้วโฟร์ธเป็นคนหนึ่งที่เก่งครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำงานกับคนที่เก่ง แล้วคือมันทำให้งานหลายๆงานมันง่ายขึ้นมากๆ เพราะว่าอ่ะอย่างที่โฟร์ธพูดถ้าผมทำได้ แต่โฟร์ธทำไม่ได้ มันก็อย่างเงี้ย แต่โฟร์ธทำได้ไงแล้วมันก็ส่งเสริมกันไปเรื่อยๆครับก็สำคัญอยู่แล้วครับ ยังไงเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็จะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้ว่าวันหนึ่งแต่ละคนก็ต้องเติบโตไป ใช่ เส้นทางเดี่ยวเล่นกับคนอื่นนู่นนี่นั่นมากมายแต่ว่านี่ก็น่าจะเป็นหมุดหมายการเริ่มต้นที่วิเศษ appreciate ในการได้ทำงานกับโฟร์ธมากครับ วันนี้ขอบคุณโฟร์ธแล้วก็เจมินายมากๆกับทุกเรื่องที่มาแชร์ในกับวิแชร์ทูแชร์วันนี้นะพี่เชื่อว่าวันนี้หลายคนได้รู้จักในบางแง่มุม
บางมุมป้านของความรู้สึก โดยเฉพาะความรู้สึกของคุณ2คนมากขึ้น เพราะเวลาไปอีเวนต์หรือเวลาไปให้สัมภาษณ์แน่นอนบางทีเราพูดถึงผลงาน เราพูดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ว่าบางทีเราไม่ได้พูดถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจ อย่างน้อยวันนี้ได้มาแชร์ออกมาได้มาคลี่คลายมันได้มาเล่ามันแล้วก็ได้เรียนรู้จากสิ่งที่เล่าด้วย ขอบคุณอีกครั้งที่มาเล่าในรายการนี่ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมชาวเดอะสแตนดาร์ดป๊อปครับที่ดูถึง EP นี้ติดตามเจมินายกับโฟร์มาถึงนาทีนี้นะครับผมขอบคุณเก้าอี้สวยนะครับจากน้องลิปพลาสติกนะครับ About Allow Share จากแบรนด์ Hey HAY Hey เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านจากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความเรียบง่าย แต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายเลยครับวันนี้ผมขอบคุณแขกรับเชิญ2 คนอีกครั้งที่มีความแตกต่าง และมีความหมายของชื่อนักปราชญ์เหมือนกันหวังว่าเราจะได้เจอกันอีก หวังว่าคุณจะสนุกกับ EP นี้นะ แน่นอนครับ อะไรพี่ คุณน่ะผมส่งจังหวะปุ๊บคุณก็อะไรนะพี่อีกแล้วว่า มาคุยวันนี้รู้สึกไงบ้าง ครับรู้สึกดีนะ เพราะว่าเหมือนได้อยากให้แฟนคลับรู้ในมุมของผมเหมือนกัน เพราะว่าไม่อยากให้ก็คือตัดสินได้แหละ แต่ว่าอยากให้รับฟังก่อนว่าความคิดเห็นผมเป็นยังไงอะไรเงี้ยผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีหรือว่าอะไรเลย ผมมีเจตนาดีด้วยซ้ำแล้วก็อยากทำให้ผมไม่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้หรอกพี่ แต่ว่าผมอยากทำให้อย่างน้อยที่เขามาติดตามผมได้ยิ้มบ้างได้มีความสุขบ้างก็ดีแล้ว คุณอยากทิ้งท้ายอะไรให้ผมเลยไหมครับ I love you ขอบคุณมากครับ แล้วพบเจอกันใหม่นะ ผมบางทีผมก็งงเขาเหมือนกันนะ คุณก็คงงงบ่อยๆใช่ไหม ไม่งงครับ เฮ้ย ผมเข้าใจครับ นี่เป็นไงล่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ได้ ขอบคุณครับ ครับ เจมินายขอบคุณครับโฟร์ครับ ผมยอมรับผมเป็นคนที่ไม่เก่ง ผมเป็นคนที่ผมไม่ได้ผมเกิดมาเตะบอลนะพี่ผมเกิดมาผมเกิดมาเรียนหนังสืออะผมไม่คิดว่าผมจะมาทำงานตรงนี้ได้ ผมไม่คิดว่าผมจะร้องเพลง ผมไม่คิดว่าผมจะเต้นได้ครับแต่ว่าในเมื่อเจมินายทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยผมก็ทำไงถึงจะบอกว่ามันเข้าขากันอย่างเงี้ยผมก็ต้องพัฒนาตัวเองพี่ทำให้ผมร้องเพลงได้ทำให้ผมเต้นได้เจมินายเป็นแรงผลักดันสำคัญมากเลยที่ทำให้ผมเหมือนได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ ผมเป็นคนที่มีความตั้งใจมาก ถ้าผมได้คู่คนอื่นผมก็จะไม่เลือกคนอื่น ผมจะเลือกโฟร์เพราะว่าถึงตอนนั้นอะโฟร์ทำอะไรไม่เป็นอะแต่ว่าตอนเนี้ยเขาทำได้ดีมากๆ แล้วผมว่ามีความสามารถอยู่ท็อปๆของ GMMTV เลย